บาหลีเกาะแห่งทวยเทพจุดหมายของนักเดินทางทั่วโลกที่แสวงหาการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติและสัมผัสความเชื่อท้องถิ่นที่หลอมรวมกับวัฒนธรรมฮินดูแห่งเดียวในอินโดนีเซียอัปปะกะบาร์สวัสดีทุกคนไปหาที่เดินในครั้งนี้เราจะอยู่กันที่บาหลีประเทศอินโดนีเซียอยู่กัน4 วัน 3 คืนจะเน้นกันที่โซนอูบุดที่เป็นศูนย์รวมย่านอาร์ตที่มีทั้งคาเฟ่ชิคๆใกล้ทั้งนาขั้นบันไดที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของบาหลีกับวัดวาปูระต่างๆที่สำคัญของคนบาหลีที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างเลือกเป็นที่พักอาศัยกันเยอะสุดๆและยังได้ออกไปชมทะเลนั่งเรือสปีดโบ๊ทแบบด่วนๆไปเที่ยวแบบวันเดย์ทริปที่เกาะแห่งนักบุญหรือนุสาเพนิดะกับ3ไฮไลท์ที่ใครมาที่เกาะนี้ไม่ควรพลาดที่บอกเลยว่าแตกต่างจากแบบทั่วไปแน่นอนเพราะเรามาในช่วงที่พายุเข้ากันไปเลยนี่ขนาดว่าไม่ได้แดดเปรี้ยงนะแต่ธรรมชาติที่นี่ก็ยังสวยและไม่เหมือนที่ไหนเลยโดยเราจะบินตรงด้วยสายการบิน Air Asia ใช้เวลาเดินทาง4 ชั่วโมงจากกรุงเทพมุ่งสู่เดนปาซาเมืองหลวงแห่งเกาะบาหลีส่วนการเดินทางมาที่บาหลีสำหรับคนไทยคือเข้าฟรีนะไม่ต้องเสียเงินทำวีซ่าเลยครับขอแค่ก่อนเข้าประเทศโหลดแอป All Indonesia ลงทะเบียนคนเข้าเมืองให้เรียบร้อยภายใน3 วันก่อนการเดินทางเพื่อความสะดวกในการตรวจคนเข้าเมืองกับทำ e-visa ในการเข้าประเทศโดยการเดินทางส่วนใหญ่ในทริปนี้พวกเราจะใช้บริการรถเช่าของคลูกเป็นหลักตั้งแต่เริ่มทริปยันจบทริปเลยพวกเราเลือกเป็นแพ็กเกจรับที่สนามบินเช่าเหมารถพร้อมคนขับ10 ชั่วโมงที่สามารถแวะตามจุดต่างๆบนเกาะก่อนเข้าโรงแรมโดยการเที่ยวแต่ละสถานที่จะใช้เวลาเดินทางค่อนข้างเยอะและการจราจรของเกาะบาหลีคือรถติดจริงๆครับโดยในวันแรกพวกเราก็ได้คุณลุงเคตุสคนนี้มานำเที่ยวให้ Welcome แล้วเดี๋ยวดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆทุกคนก็จะได้เห็นความน่ารักของแกตลอดทั้งทริปก็ได้ความรู้จากลุงนี่แหละขอบคุณครับเทริมากาซีที่บาหลีเนี่ยเราจะพบกับเรื่องราวของเทวตำนานสำคัญในศาสนาฮินดูอย่างมหากาพย์มหาภารตะและมหากาพย์รามายณะแบบทั่วทั้งเกาะเลยโดยที่จะมีการผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้าไปด้วยเหมือนอย่างที่ประเทศไทยก็มีรามายณะเวอร์ชั่นของเราเองซึ่งก็คือรามเกียรติ์นั่นแหละครับจากหน้าสนามบินก็จะพบกับอนุสาวรีย์ขนาดใหญ่ที่ทุกคนที่มาที่นี่ต้องขับผ่านแน่นอนซึ่งเล่าถึงซีนสำคัญในมหากาพย์มหาภารตะระหว่างคโตกัสที่กำลังบินอยู่ที่เอาตรงๆก็มีศักดิ์เป็นหลานของหนุมานเลยต่อสู้กับอีกฝ่ายซึ่งก็คือกันนะบุตรแห่งพระอาทิตย์โดยรูปปั้นนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการปกป้องท้องฟ้าและอากาศก็เลยตั้งอยู่ที่หน้าสนามบินนี่แหละถัดมาไม่ไกลก็จะถึงอีกหนึ่งอนุสาวรีย์ที่เล่าถึงอีกหนึ่งฉากในมหากาพย์ที่สำคัญนั่นก็คือรามายณะกับอนุสาวรีย์การสร้างสะพานไปยังกรุงลงกาที่พระรามสั่งให้เหล่าทหารถมหินเป็นทางยาวเลยเพื่อข้ามทะเลไปที่กรุงลงกาโดยทั่วทั้งบาหลีเนี่ยเราจะได้เห็นรูปปั้นกับงานศิลปะที่เกี่ยวกับ2 มหากาพย์นี้เยอะมากๆต่อไปเปลี่ยนไปสู่ธรรมชาติกันบ้างบาหลียังมีอีกเรื่องที่โด่งดังไม่แพ้มหาภารตะกับรามายณะอีกเช่นกันนั่นก็คือที่นี่มีน้ำตกเยอะมากมีเป็น10ที่ให้ได้เที่ยวเลยโดยพวกเรามาที่น้ำตกยอดฮิตที่เดินทางง่ายที่สุดกับน้ำตกเทเกนุงันแต่พวกเรามากับคนท้องถิ่นก็ต้องมีความแตกต่างกันหน่อยน้ำตกเดียวกันแต่พาไปโซนที่คนน้อยๆเลยอันนี้ลุงเคตุสแกนนำเสนอให้เองว่าถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปต้องชอบที่นี่แน่นอนมาที่น้ำตกบาลังสิงาค่าเข้าคนละ 30,000 รูเปียห์คือไกด์อ่ะลุงแกดีมากเลยอ่ะแกแบบหาที่รับให้เราหาทางซอกแซกให้เราด้วยนะแกก็อยากทำ YouTube นะ
แต่แกแบบบอกว่าตัดต่อไม่ไหวแล้วลูกอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรผมจะเผยแพร่เรื่องของลุงเองความรู้แกแน่นแต่แกก็ชอบบอกว่าแกไม่รู้ละแกไม่รู้แกรู้น้อยแกอะไรเงี้ยแบบแต่ผมว่าแกรู้เยอะนะโอ้น้ำตกสวยมากเลยลุงแกน่าจะเหงาครับตอนแรกแกว่านั้นจะดูดบุหรี่ชิวๆข้างบนสุดท้ายแกก็ลงมาเองเลยฮะเราจะออกค่าตั๋วเข้าน้ำตกให้ไม่เป็นไรลูกสักพักลุงจ่ายเองเลยสุดจริงๆคนนี้from Pegunungan. Pegunungan is only step, and also when you want to come here, you must pay for the ticket again. Because the location only here down. Same. นี่ฮะเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตเลยสำหรับฝรั่งสิงานะฮะตรงนี้จะได้วิวแบบดีๆเลยคนน้อยมากไม่ต้องจ่ายท็อปอัพเพิ่มด้วยคือถ้าไปข้างล่างเนี่ยดูสิแล้วคือคนจะเยอะมากแต่ตรงเนี้ยมันมีแค่พวกเราฮะเนี่ยมีแค่พวกเราเลยผมดูแกดูท่าแกสุดจริงๆคนนี้ยอมนี่ฮะทีมเราลุงเห็นลุงไหมเนี่ยลุงเอาจริงๆตั้งแต่เริ่มคลิปมาคือเรายังไม่ได้เข้าวัดกันเลยใช่ไหมคือบาหลีเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่มี 20,000 กว่าวัดโดยพวกเราจะเริ่มวัดแรกที่วัดนี้กันกับกัวกาจาค่าเข้าจะอยู่ที่คนละ 50,000 รูเปียห์วัดถ้ำช้างที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งการเริ่มต้นและขจัดอุปสรรคต่างๆที่เป็นที่นับถือมากที่สุดบนเกาะบาหลีมากในชนิดที่ว่าพระพิฆเนศถือเป็นรูปเคารพประจำบ้านที่เห็นแทบทุกหลังที่เราเดินผ่านตลอดทั้งทริปเลยก่อนเข้าวัดก็ต้องล้างมือให้เรียบร้อยนะครับแล้วน้องหมาก็ห้ามเข้านะครับโดยที่วัดนี้จะมีต้นไกรขนาดใหญ่ที่อยู่คู่กับวัดนี้เกือบ1,000 ปีอยู่ตรงกลางวัดเลยซึ่งเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องแผนผังของวัดที่บาหลีนิดเดียวนะทุกคนวัดที่บาหลีจะแบ่งออกเป็น3โซนหรือ3มณฑลประกอบไปด้วยชั้นนอกสุดสำหรับบุคคลทั่วไปชั้นกลางที่ไว้ประกอบพิธีทางศาสนาต่างๆและส่วนในสุดจะสงวนไว้ให้เฉพาะนักบวชและผู้มาทำพิธีภายในวัดเท่านั้นโดยเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าและแท่นบูชาหลักของวัดซึ่งก็จะมีโบมะหรือพักการนี่แหละอยู่เหนือประตูทางเข้าโบสถ์ในความเชื่อบาหลีถือว่าเมื่อผ่านใต้หน้าพักการเราก็จะถูกชำระจากสิ่งที่ไม่ดีก่อนเข้าสู่เขตศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของวัดและเสน่ห์ของที่นี่ก็คงไม่พ้นถ้ำช้างที่มีโบมะหรือพักการขนาดใหญ่กว่าทุกที่เลยคือเข้ามาก็ต้องกระซิบคุยกันนะเพราะภายในถ้ำเนี้ยมีคนเข้ามาทำสมาธิกันจริงๆภายในจะมีรูปเคารพพระพิฆเนศที่ขลังมากๆและที่อยู่ตรงข้ามกับองค์พระพิฆเนศก็จะมีศิวลึงวางไว้อยู่ด้วยซึ่งถ้าว่ากันในตามปุราณะแล้วพระพิฆเนศถือเป็นบุตรของพระศิวะจึงทำให้ที่วัดนี้มีพลังงานของพระศิวะอยู่ด้วยนะครับแค่วันแรกก็ไปหลายที่แล้วต้องขอบคุณลุงเคตุสจริงๆอ่ะเดินทางกันต่อเลย It's like our dog at home แล้วพอถึงโซนอูบุดยิ่งเย็นยิ่งรถติดเลย
จากตรงนี้เราก็ต้องแยกกับลุงเคตุนแล้วนะครับซึ่งลุงแกเล่นซัดยูเทิร์นตรงนี้เลยอ่ะเอาเด้ลุงเคตุนกูไม่แน่นอนจริงๆว่ะโรงแรมที่เราจะพัก3คืนที่อูบุดคือ Max One Hotel at Ubud ที่นี่เป็นโรงแรมที่สร้างใหม่เลยคืนละ 1,200 บาทดาดฟ้าจะเป็นร้านอาหารด้วยแล้วที่นี่ก็มีบริการ Welcome Drink เป็นชาสมุนไพรนะอันนี้อร่อยมากหลังจากวางกระเป๋าแล้วก็ได้เวลาออกไปหาอะไรกินกันเลยคือที่อูบุดไม่ต้องกังวลว่าร้านจะปิดเร็วหรืออะไรเลยนะแล้วอยากกินอาหารชาติไหนก็มีให้เลือกเพียบซึ่งคืนแรกขอเป็นแบบเม็กซิกันแล้วกันมาที่ร้านทาโก้คาซาพวกเราสั่งเป็นสลัดเนื้อย่างอันนี้อร่อยคือเนื้อย่างว่าอร่อยแล้วแต่ที่ทึ่งคือผักอร่อยมากสมกับที่เป็นผักที่ปลูกในประเทศที่มีภูเขาไฟกับอีกเมนูคือเคสซาดิยากุ้งที่ในจานเนี้ยก็มีเครื่องเคียงให้ด้วยมีกัวคาโมเล่มะเขือเทศซาลซ่าและโยเกิร์ตโดยทางร้านจะให้ซอสมา3แบบให้เลือกเลยว่าจะจิ้มกับอะไรซึ่งอันสีเขียวเนี่ยชอบสุดเพราะมันคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดมากกินกันเกลี้ยงหิวจัดแค่ครึ่งวันแรกก็เที่ยวไปเยอะแล้วในเช้านี้พวกเราจะพาทุกคนเริ่มเที่ยวกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยโดยเราจะนั่งรถไปที่หนึ่งในสัญลักษณ์ของบาหลีกันนั่นก็คือนาขั้นบันไดที่กว้างสุดสายตาโลเคชั่นยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาที่บาหลีต้องมาเที่ยวกันสักครั้งโดยที่บาหลีจะมีนาขั้นบันไดอยู่หลายที่เลยซึ่งพวกเราเลือกมาที่เทกาลาลังเพราะที่นี่อยู่ใกล้กลางเมืองอูบุดมากนั่งรถแค่15 นาทีก็ถึงเลยโดยปกติทุกคนที่มาที่เทกาลาลังจะแวะแถวหัวถนนกันแต่พวกเราอยากแนะนำว่าให้เดินถัดมาหน่อยมาในโซนมูปูอันนี้คนจะน้อยกว่ามากและจะได้เวิร์กแบบกว้างๆเลยโดยเราจะมาแวะที่ทิสคาเฟ่กันก่อนซึ่งที่นี่จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมนาขั้นบันไดมีทั้งอาหารเช้าแซนด์วิชครัวซองคืออร่อยมากๆและที่สำคัญเลยคือกาแฟดีจริงแต่ที่อยากแนะนำสุดๆคืออันนี้เซตอาหารกลางวันที่รวมเอาทุกแกงทุกของขึ้นชื่อของอาหารอินโดไว้ในเมนูเดียวแกงเนื้อกับแกงกุ้งอันนี้คืออร่อยมากโคตรแซ่บมีไก่สเต๊ะในน้ำจิ้มถั่วนัวๆด้วยแกงปลาอันนี้เหมือนแกงเขียวหวานมากโดยรวมคืออร่อยทุกอย่างอันนี้อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะอีกอย่างคือที่นี่มีบริการให้เช่าชุดเป็นนั่งชิงช้าถ่ายรูปด้วยคือผมเห็นคนต่างชาติหลายคนต่อแถวถ่ายรูปกับชิงช้ากันหมดเลยแต่พวกเราคือสายเดินไงไปนาขั้นบันไดกันดีกว่าหลังจากกินเสร็จก็ได้เวลาลงไปเดินกันเลยทางจะต่อไปที่นาขั้นบันไดคือต้องเดินระวังเลยนะแนะนำว่าหารองเท้าที่พร้อมลุยได้มาเลยครับถ้ามาเที่ยวที่นี่และพวกเราก็ข้ามมาฝั่งนาขั้นบันไดมูปูแล้วนะครับที่นี่จะไม่มีค่าเข้าแต่หากใครอยากจะหยอดค่าดูแลก็ตามสะดวกเลยมันไม่เหนื่อยแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันพอขึ้นมาแล้วมองลงไปคือสูงมากแล้วกว้างสุดๆมีทีมคุณยายทำนากันอยู่ด้วยแถมมีจุดนั่งพักแวะนั่งชิลเยอะเลยนี่มีเปลให้นอนเล่นด้วยเวอร์นี่เรามาโซนที่ไม่มีคนนะฮะแล้วดูคนฝั่งโน้นดิฝั่งโน้นนี่คือแบบอย่างแน่นไง
เป็นไหนเป็นไหนครับ น่ารักจัง น่ารักจังเลยหมาลายเสือ เลียมือด้วยน่ารักจังเลยชื่นใจ แล้วเราก็ได้ไกด์ที่จะพาเราเดินแล้วนะครับ ซึ่งไกด์ก็ทำหน้าที่นำทางที่ปลอดภัยบนนาขั้นบันไดได้อย่างดีมากเราเทียบกับฝั่งนู้นสิโหคนแน่นจริงสักพักไกด์เราเริ่มแบตหมดแล้วนะฮะพอมาส่งเสร็จก็กลับเลยไปนำทางคนอื่นต่อเก่งมากซึ่งจากนี้เราก็ต้องไปต่อกันเองฮะจะผ่านในส่วนที่เป็นวัดในหมู่ปูนะครับคือตรงเนี้ยต้องผัดกันเดินเลยทางจะแคบมากเดินได้เพลินๆนะต้องเดินดีๆนะฮะตรงนี้มันมีกับดักตลอดเวลาเมื่อกี้มีคนรองเท้าตกลงไปฮะรองเท้าคือหายไปเลยฮะยิ่งเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆก็เริ่มเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านในโซนนี้เหมือนเป็นแหล่งกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวเลยมีเล่นซิปไลน์จากทั้งสองฝั่งด้วยอย่างเท่อีกฝั่งก็มีเล่นชิงช้าด้วยนะเนี่ยกับเริ่มมีนักท่องเที่ยวจากอีกฝั่งข้ามมาที่ฝั่งนี้มากขึ้นคือยิ่งเดินยิ่งเข้าไปลึกได้อีกอ่ะซึ่งพวกเราคิดว่าเอาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวจะไม่ได้ไปที่อื่นกันพอดีจริงที่นี่มันกว้างนะคือเดินได้แบบเหมือนจะเขาวงกตแต่ก็ไม่เขาวงกตซะทีเดียวคือมีทางต่อเข้าไปในรีสอร์ทกับร้านอาหารแต่ละคนได้เรื่อยๆเราก็เจอแก๊งใหญ่แล้ว See you next time Next day. บ๊ายบาย Okay, goodbye. จากนาขั้นบันไดเราจะนั่งรถกลับไปที่อูบุดกันซึ่งขากลับบอกเลยว่าใช้เวลามากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยด้วยความที่ถนนที่นี่จะเล็กมากๆและรถเริ่มที่จะติดละทำให้รถไม่ได้ขับเร็วได้ตามที่แสดงในแผนที่ถ้างั้นก็ลงเดินมาเลยละกันกลับมาเดินในเมืองแล้วนะฮะเดินน่ะง่ายกว่าเพราะว่ารถมันติดมากจริงโอ้ติดเหมือนที่ทุกคนบอกเลยแบบโอ้ติดมากคนเยอะมากเลยโอ้นักท่องเที่ยวเพียบเลยแล้ววัดเยอะตรงกลางเนี่ยมีแต่วัดพอพูดถึงวัดก็ต้องพูดสิ่งที่เห็นได้ทั่วไปที่บาหลีกันหน่อยโดยสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องระวังเวลาเดินไปไหนมาไหนในบาหลีนั่นก็คือระวังเหยียบกระทงจานังซารีให้ดีๆเลยเพราะคนบาหลีจะวางกระทงนี้ไว้ตามจุดต่างๆตามร้านค้าตามบ้านเรือนที่หน้ารูปเคารพเทพเจ้าต่างๆกลางทางเดินหรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็มีเอาเด็กซึ่งในกระทงจะประกอบไปด้วยสัญลักษณ์แทนองค์เทพต่างๆได้แก่พระพรหมพระศิวะพระวิษณุและเทพเจ้าสูงสุดในวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อเป็นการแสดงความเคารพแก่ผู้ปกปักรักษาพื้นที่ในบ้านเรือนและเข้าของต่างๆในชีวิตของตนเราเดินมาที่วัดปุระดาเลมอุบุตวัดที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะที่มีบรรยากาศสงบร่มรื่นและมีความขลังอย่างมากค่าเข้าเยี่ยมชมจะอยู่ที่คนละ 20,000 รูเปียห์ซึ่งคนที่จะเข้ามาก็ต้องใส่สโรงด้วยอันนี้รวมในค่าเข้าเรียบร้อยแล้วก็มาวัดที่ลุงเคตุสแนะนำมานะเฮ้ยแรงมากอ่ะเปิดทางเข้าวัดอ่ะเป็นรูปรางดาวอ่ะแปลกสิ่งหนึ่งที่ทำให้วัดปุระดาเลมอุบุตมีเสน่ห์ก็คือรูปปั้นและศิลปะเกี่ยวกับยักษ์และปีศาจมากมายไว้ดูดกลืนพลังงานที่ไม่ดีที่จะเข้าไปในวัดได้นั่นเองใช้ยักษ์สู้กับยักษ์นี่แหละเอาสิ
และภายในวัดจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่กลางวัดด้วย ที่มีเรื่องเล่ากันว่า ภายในโพรงต้นไม้มีหินคล้ายศิวลึงอยู่ภายในด้วย ซึ่งพวกเราก็ลองส่องละ แต่ไม่เห็นจริงๆมืดเกิน ซึ่งรูปปั้นลางดาที่ทุกคนเห็นได้ทั้งวัดคือหนึ่งในตัวแทนกิเลสและความมืดที่จะปรากฏในรูปของแม่มดที่อยู่ในนิทานพื้นบ้านของชาวบาหลีและมีบทบาทในศิลปะระบำบาลองหรือบารองแดนซ์ที่สื่อถึงตัวแทนพลังธรรมชาติต่อสู้กับตัวแทนกิเลสในใจคนที่ทุกสรรพสิ่งมีการขัดแย้งต่อสู้เปลี่ยนแปลงและต้องอยู่ร่วมกันตลอดเวลาคล้ายๆคอนเซปต์ของยินหยางเลย That I mean, I don't want to say that this bed is good. No, the script is all is good, but the character is different. Or just the character, Yeah, the character. to make it the better picture for tell the story. The same like we are. The human is all is good. That's the same like you are. Same like me. Think me. Ketut is good. Sometimes I can to be bad also. Bad about what? That if when I'm angry, when someone lie with me, I'm sometimes to be able also. รู้สึกดีนะคือที่นี่เป็นวัดที่สงบมากๆโอ้ขอบคุณมากครับลุงที่แนะนำและนี่ดูสโลงพวกเราอย่างเก๋นี่เห็นไหม ต่อมาเดินมาไม่ไกลมาที่อุบุตวอเตอร์พาเลสหรือวัดพระแม่สรสวตีเทพีแห่งปัญญาและศิลปะค่าเข้าคนละ 60,000 รูเปียห์ที่ผู้คนมากันแน่นเลยโดยมีคาเฟ่อยู่ภายในวัดด้วยเอาสิซึ่งทุกคนที่มาก็ต้องใส่สโรงเหมือนกันนะครับถ้าเป็นผู้ชายเขาจะให้ใส่ผ้าโพกหัวด้วยนะเนี่ย ที่นี่ก็ต้องมีใส่เสื้อสีม่วงนะผมจะใส่เสื้อกี่ตัวเนี่ยแต่มันก็ดีนะที่นี่มันไม่ร้อนไงโชคดี คือเหมือนทุกคนมากรุ๊ปทัวร์เดียวกันอะทุกคนใส่ชุดเหมือนกันหมดเลยแล้วเอนจอยกันมากบางคนคือนอนชิลริมน้ำงี้เลยหรือไปเดินถ่ายรูปก็ได้มีจุดให้เดินเล่นเยอะเลยแล้วในวัดก็มีรูปปั้น5พี่น้องปานดกในมหาภารตะด้วยนะขอเรียกคนเข้าวัดซะหน่อยแล้วไปที่อื่นกันต่อเลยถัดมาพวกเราก็จะเดินในซอยต่างๆที่เชื่อมกับถนนเส้นหลักอุบุตอีกอย่างคือผมชอบชื่อซอยที่นี่มากเลยซอยอรชุนงี้ซอยกันนะซอยโคตมะซอยหนุมานจำง่ายมากยังกับอยู่ในนิทานอินเดียชอบจริงๆซึ่งแต่ละซอยก็มีร้านขายของต่างๆกับคาเฟ่เต็มไปหมดแล้วตกแต่งสวยมากมีสไตล์เป็นของตัวเองหมดเลยว่าไงมาไปครับ ตายแน่หมาตายแน่ อะไรครับเนี่ยพวกเราเดินมาถึงอูบุตคอฟฟี่โรสเตอรี่ร้านนี้เล็งมาตั้งแต่อยู่ที่ไทยเลยลูกบิดประตูร้านคือบ่งบอกความจริงจังที่สั่งไปเป็นกาแฟโคบรูพิเศษของทางร้านผสมกับเครื่องเทศและสมุนไพรซึ่งหอมมากๆแค่จิบแรกก็หายเหนื่อยจริงอันนี้เป็นกาแฟที่มีครีมบัตเตอร์สกอตสายหวานคือชอบแน่ๆจากอูบุตคอฟฟี่โรสเตอรี่พวกเราก็เดินยาวๆมาถนนหนุมานคือสภาพรถติดที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆเดินเอาไวกว่าเยอะคืออยู่เนี่ยต้องเดินแบบมีสติตลอดเวลาเลยอะเพราะเราแบบอาจจะเหยียบจานังซารีเมื่อไหร่ก็ได้บางทีก็แบบจะเหยียบอยู่แล้วฉันแบบโอ้น่ากลัวยิ่งกว่ากับระเบิดอีกกลัวโดนเทพเจ้าสาปเฮ้ย
วกเราเดินกันยาวๆมาถึงหน้าโรงแรมเลยแต่ก่อนจะเข้าไปที่โรงแรมขอแวะอีกที่ก่อนกับ Mushroom Cafe ร้านนี้จะมีเมนูบรันช์อยู่ด้วยเผื่อใครอยากเปลี่ยนแนวก็ลองร้านนี้ได้เลยกระดาษรองเป็นรูปพระแม่มารีด้วยชอบความพหุวัฒนธรรมของที่นี่จริงๆหลังจากที่พักกันจนหายเหนื่อยแล้วก็ได้เวลาสำหรับมื้อเย็นในวันนี้พวกเรามาที่ร้าน Merlin's ร้านอาหารธีมเวทมนต์ขนาดพ่อมดเมอร์ลินยังมีจะนังเลยอะร้านนี้พวกเราแนะนำให้จองมาก่อนนะทุกคนเพราะที่นี่มีสิ่งที่แตกต่างจากร้านอื่นๆนั่นก็คือมีบริการดูดวงให้ด้วยโดยเราสามารถเลือกคอร์สเปิดไพ่เพื่อให้ไพ่เลือกเมนูอาหารให้เรามีแบบ3ใบอดีตปัจจุบันอนาคตอยู่ที่ราคา 600,000 รูเปียห์เราจะได้ของทานเล่น1อย่างเมนคอร์ส1อย่างและของหวานอีก1อย่างส่วนแบบ7ใบอันนี้จะดูแบบละเอียดยิบเลยอยู่ที่ราคา 1,100,000 รูเปียห์จะได้เป็นเมนคอร์ส5ที่มากัน2คนก็เลือกแบบเซตเล็กไปเลยละกันส่วนดวงพวกเราเป็นยังไงอันนี้ขอเก็บเป็นความลับละกันนะครับเมนูที่ได้คือสลัดดรูอิดซีซ่าที่อันนี้พวกเราชอบมากๆผักที่บาหลีนี่มันอร่อยจริงๆมีความหอมบลูชีสเล็กๆด้วยอย่างชอบเลยส่วนในจานหลักไพ่ที่ออกคือ Merlin's Catch เป็นปลาบารามุนดีย่างและตุ๋นในน้ำแกงแบบอินโดที่มากับมะเขือม่วงย่างอันนี้ก็อร่อยน้ำเนี่ยแปลกมากคือบอกว่าเป็นน้ำจากน้ำแร่ภูเขาไฟก็อย่างที่รู้ว่าที่บาหลีนี่ก็คือภูเขาไฟเนาะแต่รสชาติอะเหมือนน้ำมนต์แต่อร่อยมันมีความแบบกลิ่นกุหลาบแล้วก็มีหอมเทียนๆอะพอจะเข้าใจเนาะน้ำมนต์จบด้วยอัฟโฟกาโตอันนี้สำหรับสายกาแฟอย่างพวกเราที่ชอบมากกาแฟอาราบิก้าหอมๆราดบนไอศกรีมวานิลาสุดยอดวันนี้ยังไม่จบคืนนี้พวกเราจองโชว์พิเศษที่พิพิธภัณฑ์อาร์มาที่อยู่ตรงข้ามโรงแรมไว้ด้วยกับการแสดงรอบกองไฟระบำเคจักค่าเข้าชมการแสดงจะอยู่ที่คนละ 150,000 รูเปียห์การแสดงที่ไม่ใช้เครื่องดนตรีแม้แต่ชิ้นเดียวดำเนินการโดยคณะขับร้องล้อมวงกันเป็นชั้นๆและสร้างจังหวะด้วยเสียงต่างๆรวมถึงเสียงจักที่เรียนเสียงของลิงพร้อมกับแสดงท่าทางต่างๆพร้อมเพรียงกันเรียนแบบธรรมชาติโดยจะหยิบเอาฉากหนึ่งในรามายณะและตีความเพิ่มเติมผสมกับนิทานท้องถิ่นระหว่างกองทัพของพระรามนำโดยหนุมานและอีกฝ่ายคือราวัณหรือทศกัณฐ์นั่นเองความตลกคือในช่วงที่บนเวทีปาไฟร้อนๆกันหนุมานคือมานั่งเล่นอยู่ฝั่งคนดูด้วยนะวิ่งไล่หาเห็บกับเกาหลังคนดูคืออย่างเกรียนเลยอินกับบทมากนี่ราวัณมาแล้วตะโกนเสียงดังมากสมชื่อผู้ตะโกนไกลจริงๆนัวกันอยู่สักพักซึ่งสุดท้ายแล้วธรรมะก็ชนะอธรรมอีกครั้งนะครับโดยที่คนแสดงเป็นราวัณหรือทศกัณฐ์คืออุ๋งมากตอนถ่ายรูปรวมคือมีเล่นหูเล่นตาด้วยน่ารักจริงๆหลังจากเที่ยวในอูบุดกันเต็มวันกันแล้ววันนี้พวกเราก็ยังต้องตื่นเช้าเหมือนเดิมโปรแกรมในวันนี้คือ One Day Trip นุสาเพนิดากับทางคลูกนะครับโดยพวกเราจะนัดเจอคนขับรถที่จะพาเราไปส่งที่ท่าเรือสนูรตั้งแต่ 6:10 นาทีเลย
จากตัวเมืองอุบุดมาที่ท่าเรือสโนว์จะใช้เวลา 50 นาที โดยทุกคนจะมารวมตัวกันที่คาเฟ่ใกล้ท่าเรือกันก่อนแล้วต้องผูกข้อมือสีส้มกับป้ายห้อยคอสีแดงไปกับเรือเร็วอรชุนจากท่าเรือสโนว์จะใช้เวลาบนเรือเร็วอีก 40 นาที เพื่อไปที่นุสาเพนิดะใครจะมาก็แนะนำเลยว่า หายาแก้เมารถเมาเรือเผื่อไว้เลยคลื่นคือกระแทกแรงมากๆจุกจริงแผนของเราบนเกาะก็คือ3ไฮไลท์ที่เที่ยวได้แบบ one day trip นั่นก็คือ Angel Billabong Broken Beach และจบที่ Kelly King Beach สำหรับการมาแชร์ทริปของครูรถ1คันจะไปกัน5คนพร้อมคนขับกระจายกันเดินทางตามไฮไลท์ที่วางไว้โดยในวันนี้เราจะได้ไกด์ริชาร์ดนำเที่ยวให้กับพวกเราบนเกาะตลอดทั้งวันด้วยความที่ถนนบนเกาะคือเส้นเล็กและขรุขระมากใครเช่ารถขับเองผมว่าใจถึงมากเลยนะแล้วยิ่งถ้าเจอฝนตกพายุเข้าคือผมบอกเลยว่ามีเละให้ดูตรงปิกาจูได้เลยความสมบุกสมบันของถนนเหวี่ยงจนจะหลุดจากกระจกแล้วเนี่ยหลังจากที่โยกกันมาเกือบ50 นาทีมากับที่แรกที่นี่คือ Angel Billabong และ Broken Beach คือ2ที่นี้จะอยู่ติดกันเลยในแบบคลื่นกระหน่ำฟ้าฝนกระจายที่คลื่นทะเลมาแบบระห่ำเลยยิ่งใหญ่จริงๆซึ่งทางไกด์ริชาร์ดก็จะคอยเดินตามช่วยถ่ายรูปให้ตลอดด้วยนะแถมพาไปมุมลับคนน้อยๆให้ด้วยเอาสิแล้วนี่ฝีมือไม่ธรรมดาจริงไม่ธรรมดาตอนนี้สักพักเปียกหนักกว่าเดิมอีกคุณนายเราก็มีร่มไงเราก็มีหมวกไปน้อยๆที่ช่วยได้หน่อยนึงด้วยความที่เป็นเกาะเนาะคือการที่ฝนตกเป็นเรื่องปกติเลยทุกคนก็จะต้องเตรียมเสื้อกันฝนอะไรมาแต่ในส่วนของริชาร์ดก็บ้าไปแล้วฮะนี่สิคนจริงนี่ดูจริงก็เปียกไปเลยฮะคือต่อให้ฝนตกนักท่องเที่ยวก็ยังมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ยเหมือนทุกคนมาเป็นผู้ประสบภัยอะไม่ได้มาเที่ยวโอ้ยบ้าได้รูปได้วิวกันจนพอใจละก็ไปอีกที่กันเลยซึ่งในโปรแกรมก็คือไปกินข้าวเที่ยงกันนะฮะโดยจะเป็นไลน์บุฟเฟ่ที่ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังมากก็มีเป็นผัดเต้าหู้บะหมี่ผัดไก่ผัดซีอิ๊วเฮ้ยแต่มันอร่อยจริงซุปฟักทองคือเข้มข้นมากแล้วน้ำพริกเนี่ยอย่างแซ่บเลยอันนี้ชอบสุดคือถ้าไม่ติดว่าต้องนั่งรถโยกไปโยกมามีกินต่อจานที่2อ่ะหลังจากกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยก็เดินทางต่อไปอีกจุดกันเลยซึ่งทางไกด์ริชาร์ดเนี่ยพอรู้ว่าเราเป็นคนไทยก็นำเสนอมิกซ์เทปตัวเองซะเลยเพลงอย่างเติร์ดทั้งโยกกับสภาพถนนกับโยกกับเพลงอะไรวะเนี่ยมาเป็นผู้ประสบภัยกับ
าลินฮิลแบบอย่างแฉะอย่างเปียกนี่ตอนนี้อยู่กันที่เคลิคิงบีชนะฮะซึ่งไม่เห็นสักกระนิ้วก้อยไม่เห็นสักกระไดโนเสาร์แล้วดูพื้นนะนี่คนขับเราขา3 ส่วนแล้วมันก็ได้อีกแนวนะได้เป็นแนวแบบมีแต่หมอกอะไรเงี้ยคือสภาพฮะเปียกกันหมดเคลิคิงบีชที่ไหนนิ้วก้อยไหนหัวที่เล็กอยู่ที่ไหนฉันไม่เห็นอะไรเลยเราไม่เห็นอะไรเลยนะไม่เห็นอะไรเลยไกด์เรามีความสุขมากฮะ สวยมากวิวสวยมาก nice view yeah นี่ทุกคนก็เป็นผู้ประสบภัยหมอกนะฮะแต่ทุกคนก็แฮปปี้กันนะฮะเฮ้ยจ่าย15,000ให้มายืนตรงนี้ที่ไม่มีอะไรเลย Good clicking, left. Yeah. Very beautiful. Oh my God. Good one. Red color. ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับแล้วก็เดินเล่นซะเลยเพราะไงก็นี่เป็นที่สุดท้ายของโปรแกรมที่เรามากับทางครูกนะฮะก็แฉะกันไปมาเราก็แฉะกันไปทางพี่คนขับเขาก็บอกถ้าคุณจะไปก็ไปด้วย See actually it's loading a bitยิ่งลงมันก็จะยิ่งเห็นไงเพราะว่านะหมอกมันสูงหมอกมันสูงบอกแล้วว่าต้องลงมาผมว่าไปได้นะฮะเนี่ยผมไปได้เราไปด้วยกันเนี่ยแต่ว่าทางเนี่ยมันก็จะแย่ๆหน่อยนะเดี๋ยวเราไปด้วยกันหมดนี่แหละฮะคณะเราก็มีอยู่นี่5 คนเนี่ยแหละไปด้วยกันมันสวยจริงนี่เราโดนทิ้งแล้วนะฮะคนขับและเพื่อนร่วมทริปของเราที่มาด้วยกันทิ้งพวกเราแล้วบอกมึงอยู่ที่นี่แหละมึงอยากไปหาที่เดินใช่ไหมมึงลงไปเดินเลยมึงลงไปเดินยาวๆเลยสวยนะคุ้มค่าที่มา และนี่ก็คือ Kelingking Beach หรือหาดนิ้วก้อยที่มีหน้าผาคล้ายหัวไดโนเสาร์จุดท่องเที่ยวยอดฮิตที่นูซาเพนิดาครับใจภาพใจแล้วสภาพคนขับดูแบบเละ หลังจากที่พวกเราขึ้นมาหมอกที่หนาก็เริ่มจางขึ้นเรื่อยๆทำให้ตอนนี้คือนักท่องเที่ยวคือแออัดมากๆถือว่าโชคดีนะที่ตัดสินใจลงไปตอนที่หมอกหนาตะกี้อีกเรื่องที่ลืมเล่าก็คือห้องน้ำที่พวกเราเห็นที่เกาะจะประมาณนี้นะฮะค่าเข้าก็อยู่ที่ประมาณ10 บาทจาก Kelingking Beach คราวนี้เราจะนั่งสับประงกกันยาวๆเลยไปที่จุดนัดพบก่อนที่จะขึ้นเรือกลับกันแล้วทางริชาร์ดก็ยังคงเปิดมิกซ์เทปเพลงไทยอยู่นะฮะซึ่งทั้งวันนี้คือประจนภัยจริงๆขอบคุณทีมงานครูทุกคนที่ดูแลพวกเราตลอดทั้งวันคือเห็นสภาพแล้วว่าถ้าขับรถเที่ยวเองในนี้มีเละแน่นอนตอนนี้พวกเราก็มาแวะที่บีชคาเฟ่ซึ่งใกล้กับท่าเรือเพื่อรอเวลาข้ามฟากนะครับ
พี่ริชาร์ดสุดหล่อของเราฟังเพลงไทยตลอดทางเลยแล้วแบบไม่รู้ไปเอาบิ๊กมาจากไหนครับบิ๊กอะไรวะโคตรงงซากปะการังเยอะมากคือตอนนี้ทุกคนน่ะก็มารอขึ้นเรือกลับไปที่ท่าเรือซานูนั่นแหละทุกคนก็มารอกันตรงนี้แหละตอนเช้ามาโดนน้ำ ตอนนี้ก็เวลา5 โมงครึ่งนะฮะทุกคนก็ทยอยมาต่อแถวขึ้นเรือกันตรงนี้เลยด้วยความที่ก่อนขึ้นเรือฝนก็ตกกระหน่ำมาอีกรอบทำให้ทุกคนคือเดินเปียกขึ้นเรือกันเลยแล้วการกระแทกของเรือเร็วอรชุนคือหนักกว่าขามาไปอีกดีนะที่ตอนกลางวันกินข้าวจานเดียวไม่งั้นเรื่องใหญ่แน่ๆกว่าจะถึงทุกคนเก่งมากชื่นชมจากใจเลยที่นั่งเรือข้ามกันมาได้รถถึงอรชุนโคตรเร็วจากนั้นพวกเราก็จะนั่งรถรับส่งคันเดิมจากท่าเรือสนูรกลับไปที่จุดนัดพบที่อุบุตซึ่งใน Google บอกว่าจะใช้เวลา45 นาทีแต่เอาเข้าจริงๆฝนตกหนักและหลายๆที่คือน้ำท่วมด้วยกว่าจะถึงจุดนัดพบคือเกือบ3 ชั่วโมงสภาพจราจรที่บาหลีคือไม่ใช่เล่นๆเลยประมาทไม่ได้จริงๆกว่าจะถึงนี่นะฮะสภาพรถติดเดี๋ยวเราเดินกลับโรงแรมนะฮะไม่ไหวเปียกมากๆโดยที่คืนนี้พวกเราเลือกกินอาหารบนดาดฟ้าของโรงแรมเจอพายุเข้าแบบนี้ไม่ไหวยิ่งดึกยิ่งฝนหนักกว่าเดิมแล้วบรรยากาศบนดาดฟ้าโรงแรมคือดีจริงๆนะมีโต๊ะข้างๆคือร้องคาราโอเกะกันเฉยเลยไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเอาเป็นว่าบันเทิงมากทุกคนคือเอนจอยชีวิตสุดสำหรับมื้อนี้ก็ต้องจัดอาหารอินโดกันอีกรอบชุดข้าวไก่สเต๊ะที่มากับน้ำจิ้มที่หอมถั่วกับมะพร้าวคั่วมากคือมันหอมมะพร้าวคั่วจริงอ่ะเฮ้ยอร่อยสุดยอดและข้าวเป็ดย่างเมนูนี้ทางร้านแนะนำเลยเป็นเป็ดย่างกรอบๆที่หอมและอร่อยแต่ส่วนที่ชอบจริงๆเนี่ยคือน้ำจิ้มที่มากับจานนี้คล้ายๆน้ำจิ้มไก่แต่ว่าใส่ตัวหอมเจียวอันเนี้ยเป็นพริกบดซึ่งอร่อยมากๆอันเนี้ยคืออย่างแซ่บอะอันเนี้ยมันถ่ายไม่ค่อยติดนะมันจะเบอร์หน่อยมืดแต่คืออร่อยจริงมันเป็นพริกแบบพริกบดอะไม่ได้เผ็ดมากแบบพริกขี้หนูพริกอันนี้เขาก็เริ่มเพลงใหม่แล้วฮะกูยังรีวิวพริกไม่เสร็จเลยเพื่อนคือโต๊ะข้างๆเราคือเอนจอยจริงๆอ่ะอย่างชอบและแน่นอนครับน้ำเด็กดีประจำทริปคือเห็นแบรนด์เนี้ยตลอดทริปเลยนิ่งกะจะไม่ดื่มแล้วนะเนี่ยเจอโฆษณาบ่อยๆอดใจไม่ไหวสรุปทริปบาหลี4 วัน 3 คืนใช้งบกันจริงๆคนละไม่ถึง 12,000 บาทนะรวมตั๋วเครื่องบินกับโรงแรมเรียบร้อยเกินคาดมากกับการมาเที่ยวบาหลีครั้งแรกชอบของกินตามร้านอาหารคาเฟ่ที่นี่มากๆโดยเฉพาะกาแฟนี่คืออร่อยจริงแล้วราคาค่อนข้างเท่าที่ไทยเลยแต่ราคาที่โชว์ยังไม่รวมแวต 11% กับเซอร์วิสชาร์จ 5-15% นะที่สำคัญคือประทับใจการดูแลของทีมงานนำเที่ยวของครู๊กมากน่ารักทุกคนเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนพิมพ์เข้ามาจริงๆนะครับพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์รับทุกข้อความสำหรับทริปต่อไปจะไปหาที่เดินที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ